แจ้งเตือน 18 จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักวันที่ 8 สิงหาคมนี้ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักวันที่ 8 สิงหาคมนี้ กรมอุตุพยากรณ์แจ้งเตือนล่าสุดณช่วงเย็นวันที่ 7 สิงหาคม 2568